ผลสอบพิซ่าของนักเรียนไทยอายุ 15 ปีในปี 2022 คะแนนลดต่ำลงที่สุดในรอบกว่า 20 ปีครับ แล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศในกลุ่ม OECD อย่างมีนัยสำคัญจนกลายเป็นว่ายิ่งเรียนสูงขึ้น ช่องว่างระหว่างเด็กไทยกับมาตรฐานของโลกมันยิ่งห่างกันอย่างชัดเจนขึ้นครับและนี่คือสิ่งที่สะท้อนว่าเด็กไทยไม่เก่งจริงๆหรือว่าสิ่งนี้มันกำลังสะท้อนว่าระบบการศึกษาไทยกำลังพัฒนาเด็กของไทยได้ไม่ทันโลกแต่ว่าเมื่อมองลึกลงไปข้อมูลหลายชุดมันชี้ตรงกันครับว่าเด็กไทยยังมีพัฒนาการตามวัยครับแต่ทักษะที่การศึกษาไทยมอบให้มันอาจจะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่โลกต้องการเมื่อปัญหานี้อาจไม่ได้อยู่ที่ตัวเด็กแต่อยู่ที่ระบบการศึกษาที่กำลังออกแบบการเรียนรู้ให้พวกเขาปัญหานี้มันเริ่มขึ้นจากตรงไหนและทำไมเราถึงยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้สักทีสำรวจระบบการศึกษาไทยไปพร้อมกันในรายการที่พิเศษครับตลอดระยะเวลาเกือบ 10 ปีกับการติดตามพัฒนาการเด็กไทยแบบต่อเนื่องภายใต้โครงการที่ชื่อว่า Thailand Childhood Longitudinal Survey ของรองศาสตราจารย์ดร.วีรชาติกิเลนทองผู้อำนวยการวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อการประเมินและออกแบบนโยบายมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศพบครับว่าเด็กไทยไม่ได้ฉลาดน้อยลงเลยนะครับแต่เป็นเพราะว่าการศึกษาไทยทำให้เด็กพัฒนาไม่ทันโลกข้อมูลจากการศึกษากลุ่มตัวอย่างเด็กในจังหวัดมหาสารคามและกาฬสินธุ์อายุระหว่าง 7-14 ปีจำนวน 1,292 คนพบว่าระดับสติปัญญาเฉลี่ยหรือว่า IQ อยู่ที่ประมาณ 86.4 คะแนนครับแล้วก็มีแนวโน้มลดลงตามระดับชั้นตัวเลขนี้อาจทำให้หลายคนเข้าใจนะครับว่าเด็กไทยเรายิ่งโตยิ่งฉลาดน้อยลงแต่เมื่อพิจารณาคะแนนดิบเด็กยังคงทำข้อสอบได้ถูกต้องมากขึ้นตามวัยครับนั่นแปลว่าพวกเขายังมีพัฒนาการตามปกติแต่สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมก็คือวิธีการว่า IQ ในงานวิจัยนี้ใช้แบบทดสอบ Relevant Tool ซึ่งเป็นการวัดสติปัญญาที่เน้นความสามารถในการคิดเชิงเหตุผลครับการมองหาความสัมพันธ์แล้วก็การแก้ปัญหาใหม่ๆโดยใช้มาตรฐานสากลที่กำหนดค่าเฉลี่ยไว้ที่ 100 ในแต่ละช่วงอายุดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานแบบนี้จะเห็นว่าเด็กไทยพัฒนาได้ช้ากว่าในช่วงวัยเดียวกันจึงทำให้ค่า IQ ที่คำนวณออกมาดูเหมือนลดลงเมื่ออายุเพิ่มขึ้นหรือว่าเรียนชั้นสูงขึ้นครับอย่างไรก็ตามอาจารย์วีรชาติระบุชัดครับว่างานวิจัยชิ้นนี้มันก็มีข้อจำกัดเนื่องจากเป็นการศึกษาในบางพื้นที่ไม่ได้เป็นตัวแทนของเด็กไทยทั้งประเทศโดยตรงแต่เมื่อเชื่อมโยงข้อมูลของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI และผลทดสอบพิซ่าโปรแกรม for International Student Assessment ซึ่งสะท้อนแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันก็ยิ่งทำให้ข้อสังเกตเรื่องพัฒนาการของเด็กไทยที่ช้ากว่าโลกมีน้ำหนักมากขึ้นครับโดยการสอบพิซ่าเป็นการประเมินระดับนานาชาติในด้านการอ่านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ก็พบแนวโน้มที่สอดคล้องกันโดยผลสอบของนักเรียนไทยอายุ 15 ปีเมื่อปี 2022 ลดลงต่ำที่สุดในรอบ 20 ปีครับแล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศในกลุ่ม OECD ทั้งหมดเลยเพราะการสอบพิซ่าไม่ได้วัดว่าเด็กจำอะไรได้แต่เขาประเมินความสามารถในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาแล้วก็นำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์จริงครับเมื่อมองแนวโน้มในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าผลสอบดังกล่าวนี้เด็กไทยเราคะแนนลดลงอย่างชัดเจนโดยเฉพาะด้านการอ่านที่ลดลงกว่า 60 คะแนนขณะที่คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ลดลง 30 คะแนนครับการที่คะแนนของเด็กไทยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศ OECD ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ทำให้การเรียนรู้ของเด็กถดถอยจากการเรียนออนไลน์แต่ขณะเดียวกันก็สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบการศึกษาไทยครับที่ยังเน้นอยู่ที่การจดจำมากกว่าฝึกให้เด็กคิดวิเคราะห์และก็นำความรู้ไปใช้จริงจึงทำให้เด็กไทยเสียเปรียบเมื่อต้องไปเจอกับการทดสอบในลักษณะแบบนี้มันตอกย้ำให้เห็นว่าระบบการเรียนรู้ที่พึ่งพาการถ่ายทอดเนื้อหาเป็นหลักมีความเปราะบางมากครับเมื่อต้องไปเผชิญกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหรือว่าเมื่อรูปแบบการเรียนถูกเปลี่ยนเด็กจำนวนมากก็ไม่สามารถปรับตัวหรือเรียนรู้ต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อาจารย์วิรชาติยังเปิดเผยผลการวิเคราะห์อีกชุดหนึ่งเกี่ยวกับทักษะการคิดเชิงบริหารหรือ Executive Function หรือย่อๆว่า EF นะครับโดยเขาใช้เครื่องมือ Zero Lace Application แล้วก็พบว่าทักษะการคิดยืดหยุ่นซึ่งเป็นความสามารถในการปรับวิธีคิดเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ที่ประเมินผ่านเกม Triad เด็กไทยมีคะแนนต่ำกว่าเด็กชิลีแล้วก็ช่องว่างนี้มันยิ่งขยายชัดขึ้นตามระดับชั้นครับในขณะที่ทักษะในการยั้งคิดไตร่ตรองซึ่งประเมินผ่านเกม Arrow กับไม่พบความน่ากังวลในระดับเดียวกันความแตกต่างนี้มันสะท้อนว่าระบบการเรียนรู้อาจยังสามารถพัฒนาทักษะบางด้านได้แต่ยังมีข้อจำกัดในการสร้างทักษะที่ต้องอาศัยความยืดหยุ่นและการปรับตัวขณะเดียวกันงานวิจัยของ ERIC และข้อมูลบน ResearchGate ยังสะท้อนอีกมิติหนึ่งครับว่าหลักสูตรของไทยโดยเฉพาะในกลุ่มสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมยังคงเน้นการสร้างพลเมืองดีมากกว่าการพัฒนาพลเมืองโลกที่มีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 นั่นทำให้เป้าหมายของการเรียนรู้ยังคงอยู่ในกรอบเดิมๆครับขณะที่โลกภายนอกเปลี่ยนไปเร็วขึ้นเรื่อยๆและต้องการทักษะที่กว้างกว่าเดิมมากดังนั้นเมื่อเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาต่อกันสิ่งที่เห็นจึงไม่ใช่ว่าเด็กไทยไม่เรียนรู้แต่มันคือระบบกำลังพาพวกเขาเรียนไปเรื่อยๆโดยไม่ได้สร้างความสามารถที่ใช้ได้จริงในโลกใบนี้และยิ่งเรียนสูงขึ้นช่องว่างระหว่างเด็กไทยกับมาตรฐานของโลกมันก็ยิ่งทางขยายมากขึ้นเรื่อยๆครับจุดนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนคำอธิบายจากเด็กไทยเรียนแล้วไม่ฉลาดหรือยิ่งเรียนยิ่งโง่ไปเป็นว่าระบบการเรียนรู้ของไทยช่วยเร่งศักยภาพของเด็กได้ช้ากว่าที่ควรจะเป็นครับหากดูจากคะแนนดิบที่ยังเพิ่มขึ้นตามวัยจะเห็นว่าเด็กไทยยังมีพัฒนาการนั่นจึงทำให้โจทย์ของการแก้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเด็กเลยครับแต่มันต้องย้อนกลับไปที่การออกแบบการเรียนรู้ทั้งระบบเมื่อได้คำตอบว่าจริงๆแล้วเด็กไทยไม่ได้อยู่ๆก็ขาดทักษะการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหาและการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้แต่มันเป็นที่ระบบการศึกษาที่ใช้หลักสูตรเก่ามานานกว่า15ปีหรือเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี2551ครับแม้จะมีการปรับปรุงแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพียงแค่การปรับรายวิชาหรือรายละเอียดเล็กน้อยโดยไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างเลยหากมองย้อนกลับไประดับนโยบายนะครับจะเห็นว่าปัญหานี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแต่ว่าทำมาต่อเนื่องเป็นเวลานานแต่การปฏิรูปในสมัยรัชกาลที่ 5ไปจนถึงการตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษาเมื่อปี2560และความพยายามในการผลักดันกฎหมายใหม่ในปี2564แต่สิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆก็คือมีคณะกรรมการมีแผนมีเอกสารและมีร่างกฎหมายขณะที่การเปลี่ยนแปลงในทางปฏิบัติหรือในห้องเรียนกลับไม่เกิดขึ้นอย่างลึกพอครับโดยเฉพาะที่ห้องเรียนและก็โครงสร้างการบริหารยิ่งแทบจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเมื่อระบบการศึกษาไทยวัดความสำเร็จจากการจดจำเพื่อนำไปตอบเด็กก็ย่อมถูกฝึกให้เก่งในสิ่งนั้นครับแต่ในโลกของการทำงานและชีวิตจริงมันต้องการทักษะอีกแบบครับต้องการทักษะการคิดวิเคราะห์การประเมินความคิดสร้างสรรค์การสื่อสารและการแก้ปัญหาที่ไม่ได้มีคำตอบตายตัวจนหลายคนมองครับว่าการปฏิรูปการศึกษาของไทยยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรดร.สมพงษ์จิตรดับอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและที่ปรึกษากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศเคยแสดงความเห็นว่าในการทำนโยบาย Policy Watch ของไทย PBS นะครับว่าระบบการศึกษาไทยมีขนาดใหญ่แล้วก็รวมศูนย์แม้จะมีการปฏิรูปหลายรอบแต่หน่วยงานกลับไม่ได้ลดลงเลยครับและอาจารย์ยังได้สรุปปัญหาใหญ่ของการศึกษาไทยไว้ถึง6ประเด็นที่ทำให้เห็นว่าเวลาใครพูดเรื่องระบบการศึกษามีปัญหามันไม่ใช่แค่คำลอยๆนะครับแต่มันมีความหมายเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากขึ้นอันดับแรกคือโครงสร้างที่รวมศูนย์ที่ทำให้การตัดสินใจสำคัญยังคงถูกรวมศูนย์ไว้ที่ส่วนกลางโรงเรียนมีอิสระจำกัดในการปรับการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของตัวเองครับส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงมักจะเกิดขึ้นอย่างช้ามากแล้วก็ไม่สอดคล้องกับความต้องการจริงของผู้เรียนที่อยู่แต่ละพื้นที่เลยข้อที่2คือคุณภาพการศึกษาที่ตกต่ำสะท้อนออกมาอย่างต่อเนื่องผ่านผลลัพธ์ของผู้เรียนครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบระดับนานาชาติหรือทักษะที่จำเป็นต่อชีวิตจริงซึ่งมันชี้ให้เห็นว่าระบบยังไม่สามารถพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่อันที่3คืองบประมาณที่กว่า 80% หรือว่าเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับถูกใช้ไปกับเงินเดือนและค่าตอบแทนบุคลากร
ทำให้งบประมาณสำหรับพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้จริงๆเช่นสื่อการเรียนรู้การพัฒนาครูหรือการปรับปรุงกระบวนการเรียนรู้เหลืออยู่ในสัดส่วนที่จำกัดมากๆสอดคล้องกับข้อกังวลของ TDRI นะครับเพราะว่าแม้ประเทศไทยจะลงทุนด้านการศึกษาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับประเทศระดับใกล้เคียงกันแต่ผลลัพธ์มันกลับต่ำแล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องครับสะท้อนว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่งบประมาณไม่พอหรอกครับแต่มันอยู่ที่ประสิทธิภาพของการบริหารจัดการข้อที่4คือความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่รุนแรงมากครับเด็กในแต่ละพื้นที่เริ่มต้นด้วยโอกาสที่ไม่เท่ากันทั้งในแง่ทรัพยากรของโรงเรียนสภาพแวดล้อมการเรียนรู้และการสนับสนุนจากครอบครัวทำให้ผลลัพธ์ทางการศึกษามันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับแค่สตาร์ทก็ไม่เท่ากันแล้วและข้อที่5หลักสูตรที่ล้าสมัยเน้นท่องจำไม่สอนให้คิดอย่างยืดหยุ่นส่งผลให้การเรียนรู้ไม่สอดคล้องกับทักษะที่จำเป็นของโลกปัจจุบันและสุดท้ายข้อที่6ระบบผลิตครูที่มีปัญหาทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพครับส่วนนี้ TDI ระบุครับว่าในสภาพความเป็นจริงโรงเรียนจำนวนมากยังไม่มีอิสระเพียงพอในการจัดสรรทรัพยากรของตัวเองขณะที่โรงเรียนขนาดเล็กต้องเจอกับปัญหาขาดครูครับครูไม่ครบชั้นเรียนและครูจำนวนมากต้องรับภาระงานธุรการนอกเหนือจากการสอนจนไม่สามารถเอาเวลาไปทุ่มเทกับการเรียนรู้ของนักเรียนได้เต็มที่ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้แยกขาดออกจากกันนะครับทำให้การแก้ปัญหามันไม่ได้สามารถทำได้แบบแยกส่วนแต่มันต้องมองทั้งระบบครับและส่งผลให้คำว่าปฏิรูปการศึกษามันกลายเป็นสิ่งที่ถูกตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลาเพราะเหมือนรัฐกำลังสนใจผิดจุดคือไปเน้นที่การออกแบบนโยบายซ้ำแล้วซ้ำอีกสนใจเอกสารมากมายมากกว่าการเปลี่ยนแปลงจริงในประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กมันเลยส่งผลให้เด็กไทยกำลังเติบโตอยู่ในระบบที่ไม่ได้ช่วยให้เขาไปได้ไกลกว่านี้ครับและนี่คือเหตุผลที่เมื่อเวลาผ่านไปยิ่งเด็กเรียนมากขึ้นช่องว่างระหว่างเด็กไทยกับโลกมันจึงห่างออกไปมากขึ้นไม่เพียงเท่านี้ครับดร.สมพงษ์ยังมองว่าการปฏิรูปยังขาดความจริงจังทางการเมืองขาดคนที่กล้าตัดสินใจคนที่มีอำนาจที่ใส่ใจในตัวเด็กๆทำให้การเปลี่ยนแปลงการศึกษากลายเป็นเพียงแค่วาทกรรมมากกว่าการลงมือปรับระบบอย่างแท้จริงครับหากเรายอมรับว่าเด็กไทยจริงๆแล้วมีศักยภาพในการพัฒนาครับแต่ที่เขาพัฒนาช้ากว่าโลกเพราะระบบการศึกษาเดิมยังไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งที่ต้องเร่งทำต่อก็คือการหาคำตอบว่าจะต้องเพิ่มอะไรให้กับเด็กๆจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างและต้องออกแบบการเรียนรู้อย่างไรที่จะทำให้พวกเขาใช้ได้จริงและวิ่งตามทันโลกด้วยโครงสร้างระบบการศึกษาที่เน้นแบบรวมศูนย์จัดสรรงบประมาณที่ไปกระจุกอยู่ที่เงินเดือนและภาระงานของครูที่ไม่ได้เกี่ยวกับการสอนเลยสิ่งที่จำเป็นก็คือการกระจายอำนาจให้โรงเรียนมีความยืดหยุ่นมากขึ้นครับลดภาระงานที่ไม่จำเป็นของครูแล้วก็จัดสรรทรัพยากรให้ตรงกับความต้องการจริงของแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กที่เขาทั้งขาดครูแล้วก็ขาดอุปกรณ์อีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือระบบข้อมูลและการประเมินเพราะปัญหาหนึ่งของการศึกษาไทยคือเรามีข้อมูลแต่ข้อมูลมันไม่สะท้อนความจริงเลยครับผลที่ออกมามักจะเป็นในทางที่ว่าโรงเรียนเกือบทุกแห่งอยู่ในระดับที่ดีขณะที่ผลลัพธ์ของเด็กเวลาประเมินนานาชาติกับมีผลทดสอบที่แย่ลงในส่วนด้านของตัวเด็กงานวิจัยหลายชิ้นชี้ตรงกันครับว่าการพัฒนาของเด็กไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในห้องเรียนครับแต่เชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อมทั้งหมดทั้งครอบครัวโภชนาการและสุขภาพจิตภาพเหล่านี้สะท้อนว่าเด็กแต่ละคนไม่ได้เริ่มต้นจากจุดเดียวกันและยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่มีอยู่เดิมมันยิ่งขยายชัดขึ้นดังนั้นนโยบายที่มองเฉพาะในโรงเรียนมันจึงไม่พอครับเราจำเป็นต้องเชื่อมกับระบบสวัสดิการและการดูแลเด็กตั้งแต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปจนถึงครอบครัวเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองสามารถเอาไปใช้นอกห้องเรียนได้จริงรวมถึงยับยั้งไม่ให้ตัวเลขเด็กไทยต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาไปมากกว่านี้และเรื่องสุดท้ายปัญหาที่ถูกพูดถึงมานานที่สุดแต่ยังไม่ถูกแก้สักทีก็คือเจตจำนงทางการเมืองครับตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาไทยมีแผนการปฏิรูปการศึกษาหลายครั้งมีคณะกรรมการมีร่างกฎหมายแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เห็นผลลัพธ์ของความเปลี่ยนแปลงเลยครับการแก้ปัญหาจึงไม่ใช่แค่รู้ว่าต้องทำอะไรแต่ต้องมีความต่อเนื่องและมีความกล้าทางนโยบายในการปรับโครงสร้างที่รากของปัญหาและนั่นคือเหตุผลที่คำถามเรื่องเด็กไทยยิ่งเรียน
ยิ่งตามไม่ทันโลกไม่สามารถตอบด้วยการโทษเด็กได้เลยครับเพราะสิ่งที่ต้องเปลี่ยนจริงๆไม่ใช่เด็กหรอกครับแต่มันคือระบบที่กำลังสร้างเส้นทางการเรียนรู้ให้กับพวกเขาทั้งหมดขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการคีย์เมสเสจและเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดฟีเจอร์ซุปเปอร์แตงเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ